สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนโหลดบลัชปกติตามนะ Blush PS นะคะก็สำหรับคนที่ยังโหลดไม่เป็นเนาะก็จะมาสอนโหลดกันโอเคก็อย่างแรกก็ไปที่เว็บโหลด Blush PS Blush PS Photoshop หรือ Photoshop นะคะฟรีนี่ฟรี Photoshop Blush โอเคแล้วก็มาเลือกแบบที่เราชอบนะเดี๋ยวลิงก์นี้จะแปะไว้ให้ใต้เดสคริปชันนะคะไปหาโหลดกันได้เลยก็เยอะนะเอาไหนดีเรื่องไม่ถูกเลยแป๊บขอดูก่อนนะคะอันนี้ละกันยังไม่มีอยากได้ไหนก็กดเข้าไปนะคะโอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดก็รอสักแป๊บนึงทีนี้มันจะขึ้นมาให้เราเลือกที่จะเซฟไว้นะคะก็แล้วแต่เลยแต่เราจะเซฟไว้ที่นี่นะแล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดเลยตึ้งโอเคเสร็จแล้วก็กดเปิดโฟลเดอร์นะคะเพื่อที่จะแตกไฟล์ก็ดาวน์โหลด Blush PS อันไหนวะอันนี้นะคะที่ขวาแล้วก็ Extract Here นะคะกดไปเลยกดใช่ไปแล้วกันนะใครจะเคยโหลดแล้วนะเอ้ยผิดอันต้องอันนี้ขอโทษนะคะโอเคมาแล้วมันจะได้แบบนี้นะหรือบางอันอาจจะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้แยกใหม่ทีนึงก็ไม่เป็นไรนะคะก็กลับไปที่ PS เรากันเลย Photoshop ก็เลือกมาที่ดินสอหรือปากกานะคะแล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้กดไปตรงรูปเฟืองนะคะคลิกไปแล้วก็โหลดบลัชโอเคก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้ก็กดเลือกที่มันเป็นเครื่องหมายบวกนะคะหรือใครที่เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ก็กดเข้าไปแล้วก็มันก็จะมีเหมือนกันนะนี่กดแล้วก็กดโหลดเลยตึ้งได้แล้วนะคะอุ้ยสวยจังเย้นี่เราโหลดมาเยอะเลยนะเว้ยเอาไว้ตกแต่งรูปนะคะก็สวยสวยมากนะคะนี่ชมกดนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับโหลดแบบ PS วันเดี๋ยวต่อไปจะมาสอนอะไรอีกก็ติดตามกดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะเบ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 